5 นิสัยที่จะทำให้คุณเป็นคน 1% ที่มีฐานะทางการเงินดีกว่าคนอีก 99% นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเองเรื่องเงินทองเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ปฏิเสธที่จะฟังเป็นเรื่องที่ไม่มีวันเก่าและทันสมัยเสมอเพราะเรื่องการให้ได้มาซึ่งเงินและรักษาเงินนั้นให้อยู่ในกระเป๋าตังค์มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆและบางครั้งถึงกับเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยทีเดียวและที่สำคัญมันเป็นเรื่องที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของคนส่วนใหญ่นั่นคือความรู้สึกหรือความต้องการที่จะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยดังนั้นคนส่วนใหญ่จะแสดงความสนใจแบบทันทีทันใดเมื่อหูได้ยินหรือตาได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินทองนอกเหนือไปจากความรู้สึกเกี่ยวกับความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของคนส่วนใหญ่แล้วคนเราทุกคนมีสัญชาตญาณที่เรียกว่า Hunter Gatherer ที่ถูกถ่ายทอดมาจากมนุษย์ในยุคโบราณที่ต้องมีชีวิตหรืออยู่รอดด้วยการล่าและสะสมอาหารและสัญชาตญาณนี้ไม่มากก็น้อยก็ยังคงอยู่ใน DNA ของมนุษย์ตลอดมาพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือความไม่รู้จักพอเป็น DNA หรือสัญชาตญาณดิบอันหนึ่งของมนุษย์นั่นเองแต่คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ขาดความรู้ในเรื่องการจัดการเงินถึงแม้ว่าในจิตใต้สำนึกของคนส่วนใหญ่จะต้องการมีความมั่งคั่งร่ำรวยซึ่งดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติของมนุษย์แต่การมีแค่สัญชาตญาณที่จะต้องการมั่งคั่งเพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดความมั่งคั่งและรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ได้การสร้างและรักษาความมั่งคั่งให้อยู่กับคนคนหนึ่งได้อย่างยั่งยืนต้องอาศัยความรู้ในเรื่องการจัดการเงินซึ่งเรื่องความรู้เหล่านี้มันไม่ได้ถูกโปรแกรมไว้ในสมองของคนแต่ละคนแต่มันต้องอาศัยการเรียนรู้ที่จะทำให้รู้ว่าจัดการเรื่องเงินทองอย่างไรและเอาความรู้นั้นไปลงมือทำเพื่อสร้างและรักษาความมั่งคั่งร่ำรวยไว้และด้วยความที่คนแต่ละคนมีความไม่เท่าเทียมกันในเรื่องความรู้ในการจัดการเงินจึงทำให้คนส่วนน้อยหรือคน 1% ที่ขนขวายหาความรู้ในเรื่องการจัดการเงินสามารถสร้างและรักษาหรือทำให้ความมั่งคั่งเพิ่มพูนขึ้นในขณะที่คนส่วนใหญ่หรือคน 99% ที่ไม่ขนขวายหาความรู้ในเรื่องการจัดการการเงินจึงไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้หรืออาจจะสร้างได้แต่ไม่สามารถรักษามันไว้ได้ทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ท่านจะรู้ว่าความรู้เรื่องการจัดการเงินเป็นสิ่งสำคัญมากแต่ท่านเชื่อหรือไม่ว่าแทบจะไม่มีการสอนเรื่องนี้ในโรงเรียนคือแบบว่าต้องมาขนขวายเรียนรู้กันเองแบบลองผิดลองถูกแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะที่จะทำให้ตัวเรามั่งคั่งกว่าคน 99% หรือคนส่วนใหญ่หากท่านฟังมาถึงตรงนี้ท่านน่าจะเห็นภาพว่าจะทำอย่างไรให้มีสถานะความมั่งคั่งร่ำรวยได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่คำตอบก็คือต้องสร้างความรู้เรื่องการจัดการเงินให้เกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ไปลงมือทำและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้มันเป็นนิสัยท่านคงสงสัยว่าแล้วเราจะหาความรู้ในการจัดการเงินได้จากที่ไหนเราสามารถหาความรู้ทางด้านการเงินได้ง่ายๆจากแหล่งความรู้ทางด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือจากบทความจากบล็อกของผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการเงินซึ่งเรียนรู้กันได้แบบไม่มีวันสิ้นสุดเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามการเรียนรู้ในเรื่องการเงินนั้นเราก็ต้องเลือกดูจากแหล่งที่เชื่อถือได้ด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มีกลุ่มคนที่อาจจะแฝงในเรื่องผลประโยชน์หรือการชักชวนที่อาจจะทำให้เราเสียหายได้แต่ในขั้นต้นในพอดแคสต์นี้เรามาเริ่มต้นกันที่การแนะนำ5นิสัยหรืออาจจะเรียกว่า5แนวทางที่จะช่วยปรับปรุงนิสัยทางด้านการเงินของเราที่จะนำเราไปสู่การสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยและรักษามันไว้ได้อย่างยั่งยืนเอาล่ะพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับนิสัยที่1ฝึกตนเองให้ตระหนักรู้ในเรื่องการใช้จ่าย
สิ่งแรกหรือบันไดก้าวแรกสู่การสร้างความมั่งคั่งก็คือเราต้องตระหนักรู้ในเรื่องการใช้จ่ายเงินหรือกระแสการไหลของเงินของเราหรือพูดง่ายๆก็คือเราต้องมีสติในการใช้จ่ายเงินของเรานั่นเองการมีสติไม่ใช่การใช้จ่ายแบบตะนีหรือแบบว่าจะใช้อะไรก็กลัวไปหมดการมีสติในการใช้จ่ายก็คือการมีชีวิตตามปกตินั่นแหละแต่ก่อนจะใช้จ่ายอะไรให้ถามตนเองว่าเราจะใช้จ่ายด้วยเหตุผลอะไรโดยให้ยึดถือทางสายกลางคือไม่ฟุ่มเฟือยหรือไม่ประหยัดจนเกินไปนั่นเองเราควรจะมีบัญชีควบคุมรายได้และรายจ่ายของเราจะได้เห็นภาพการเงินของเราได้อย่างชัดเจนและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่ตามใจตนเองเกินไปไม่บังคับกักเกณฑ์กับตนเองมากเกินไปนิสัยที่2อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลในการใช้จ่ายเมื่อเราทำบัญชีรายได้และรายรับก็จะทำให้เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเงินของเราเช่นในสัปดาห์หนึ่งเราใช้จ่ายอะไรหรือมีรายรับอะไรการมีข้อมูลดังกล่าวจะทำให้เราวางแผนการเงินของเราได้อย่างมืออาชีพแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนมีเหตุผลแต่มันก็มีบางครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นและเหตุการณ์เหล่านั้นดูเหมือนว่าอารมณ์จะเป็นใหญ่กว่าเหตุผลและทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดทางด้านการเงินได้เพื่อหลีกเลี่ยงเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นกับตัวเราเทคนิคเหล่านี้จะช่วยเราได้ยกตัวอย่างเช่นอย่ารีบตัดสินใจทันทีแต่ให้เลื่อนการตัดสินใจไปก่อนรอให้อิทธิพลของอารมณ์ลดน้อยลงและใช้เหตุผลมากขึ้นจึงค่อยตัดสินใจหรืออย่าตัดสินใจคนเดียวแต่ให้พูดคุยกับคนที่มีเหตุผลว่าเราควรจะใช้จ่ายหรือไม่หรือหาวิธีอื่นๆที่จะไม่ทำให้กระทบต่อการเงินของเรานิสัยที่3ถ้าจะสร้างหนี้ก็ต้องเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้หนี้มีมากมายหลากหลายรูปแบบหนี้การศึกษาหนี้ผ่อนบ้านหนี้ผ่อนรถหนี้บัตรเงินสดหนี้บัตรเครดิตและน้อยคนนักในโลกใบกลมๆใบนี้ที่ไม่เคยเป็นหนี้คนรวยจำนวนมากทั้งที่มีเงินมากมายก็ยังสร้างหนี้เพื่อเอาหนี้นั้นมาต่อยอดสร้างเงินหรือสร้างหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ดังนั้นการเป็นหนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่มันจะน่าอายหากการสร้างหนี้นั้นไม่ใช่การสร้างหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้แต่กลับสร้างภาระที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตนิสัยที่4เปิดบัญชีทั้งทีต้องได้ประโยชน์สูงสุดก่อนไปเปิดบัญชีใดๆไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารบัญชีบัตรเครดิตหรืออื่นๆก็ต้องดูอัตราต่างๆเช่นอัตราดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายต่างๆและเงื่อนไขต่างๆว่าเราได้รับประโยชน์มากน้อยเพียงใดก่อนที่จะตัดสินใจเปิดบัญชีเหล่านั้นและนิสัยที่5สร้างความยั่งยืนทางด้านการเงินจากการลงทุนเมื่อเราทำทั้ง4แนวทางจนเป็นนิสัยแล้วไม่ว่าจะเป็นการตระหนักรู้ในเรื่องการใช้จ่ายการไม่ให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลในการใช้จ่ายการสร้างหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้และศึกษาข้อมูลผลประโยชน์ก่อนเปิดบัญชีนิสัยที่จะตามมาก็คือการลงทุนเนื่องจากเราจะเห็นภาพทางด้านการเงินของเราทั้งหมดอย่างทะลุปรุโปร่งจะทำให้เรามีการเตรียมการบริหารความเสี่ยงในสิ่งที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายอย่างไรก็ตามอย่าใจร้อนที่จะเร่งรีบในการลงทุนแต่ให้เราเลือกวิธีการลงทุนที่เหมาะสมกับเรานิสัยทั้ง5นี้ดูเผินๆก็เป็นนิสัยที่ทุกคนก็รู้ว่าทำแล้วมันจะทำให้มั่งคั่งร่ำรวยแต่ประเด็นก็คือคนส่วนใหญ่หรือคน 99% รู้แต่ไม่ทำให้เป็นนิสัยดังนั้นมันจึงเป็นโอกาสให้คน 1% ที่รู้และลงมือทำจนกลายเป็นนิสัยมีสถานะทางการเงินที่ดีกว่าคนอีก 99% ดังนั้นมันจึงเป็นทางเลือกของเราว่าเราต้องการที่จะเป็นคน 1% หรือคน 99% ผมคิดว่าไม่มากก็น้อยพอดแคสต์นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับก่อนจบพอดแคสต์นี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และกดสนับสนุนช่อง Strategic Man ด้วยนะครับผมขอจบพอดแคสต์นี้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ต่อๆไปขอให้ทุกท่านมีความสุขความสำเร็จรวยๆเฮงๆครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง